ทุกคนคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่จะทำให้เรานั้นเข้าใกล้ความสุขได้มากขึ้นคำตอบหนึ่งครับที่ผมได้มาจากหนังสือเล่มนี้ซึ่งก็คือเรื่องของความมั่งคั่งนั่นเองจากหนังสือที่ผมได้ไปอ่านมานะครับเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีของทางคุณ MJ DiMarco ซึ่งเอาจริงๆครับเป็นหนังสือที่หนามากเลยนะแบบตั้ง500หน้าหนามากแล้วผมเพิ่งอ่านได้ประมาณ100หน้าเองใช้เวลาประมาณ2วันเนาะถือว่าอ่านสนุกนะปกติผมไม่ได้อ่านหนังสือเร็วขนาดนี้แต่ว่านี่อ่านสนุกครับเลยได้ถึง100หน้าเลยแล้ว1ท็อปิกที่ผมอยากจะนำมาพูดคุยเลยเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะยังไม่รู้เนื้อหาทั้งหนังสือมันคือปัจจัยด้านหนึ่งครับคือเรื่องของความสุขหนังสือเล่มนี้หลักๆจะพูดถึงเรื่องของการที่เราจะสามารถเปลี่ยนเลนตัวเองครับจากการเดินเท้าไปสู่ทางด่วนได้ซึ่งในวันนี้ผมจะไม่ได้มาลงลึกตรงด้านนี้แต่ผมอยากจะมาจับเรื่องของความมั่งคั่งว่าความมั่งคั่งนี่แหละคือปัจจัยสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่ความสุขในชีวิตของเราได้มากขึ้นถ้าผมถามทุกคนว่าความมั่งคั่งในความหมายของทุกคนมันแปลว่าอะไรถ้าหากตอนนี้คุณให้เวลาตัวเองได้ตอบเนาะอาจจะเขียนลงในกระดาษก็ได้อาจจะพอสคลิปนี้ไว้แล้วลองนึกคำตอบของตัวคุณเองดูผมเชื่อเลยว่าคำตอบของทุกคนที่ดูคลิปนี้จะไม่เหมือนกันเลยแต่ถ้ามันเหมือนผมเชื่อว่าจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันมีเหมือนกันมันคือเรื่องของอิสระครับอิสรภาพในการเลือกนั่นเองในการเลือกเวลาของเราว่าเราอยากจะใช้ชีวิตของเรายังไงกันแน่มีเวลาได้ดูแลสุขภาพตัวเองมีเวลาได้อยู่กับคนที่เรารักมีเวลาได้ทำในสิ่งที่เราชอบนี่แหละคือความมั่งคั่งซึ่งตรงนี้ผมเข้าใจนะก่อนหน้านี้ถ้าหากเรานึกย้อนกลับไปในบางช่วงเวลาเราอาจจะมีชุดความคิดว่าความมั่งคั่งคือเรื่องของเงินซึ่งผมก็ยังตามจริงก่อนอ่านหนังสือเล่มนี้ผมก็ยังเชื่อความคิดอย่างนั้นอยู่แล้วผมก็มองว่ามันก็มีปัจจัยบางส่วนที่อาจจะใช่แต่ที่นี้ครับต้องถามต่อว่าเงินเราได้มาเพื่ออะไรเพื่อใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการถูกต้องปะซื้อของที่เราอยากได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากจะใช้มันก็กลับมาเรื่องของอิสรภาพอีกนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตั้งโจทย์ใหม่เงินมันสามารถซื้ออิสรภาพให้กับเราได้แต่ทีนี้ครับคำว่าเงินอย่างเดียวจริงๆมันยังไม่เพียงพอนะถ้าหากเราอ่านหนังสือเล่มนี้มากขึ้นเราจะทำให้เห็นภาพมากขึ้นว่าคนเราครับโดยส่วนใหญ่แล้วทำงานเพื่อหาเงินถูกต้องไหมแล้วนำเงินนั้นเนี่ยไปซื้อสิ่งที่เราต้องการคราวนี้แหละจุดนี้มันน่าสนใจสมมตินะครับว่าผมเป็นคนที่อยากได้เรียกว่ารถคันหนึ่งแล้วกันที่แบบมันหรูมากผมอยากจะขับเพื่อไปอวดสาวแต่ทีนี้ครับการที่ผมหาเงินมาได้จากการทำงานแล้วนำเงินนั้นไปซื้อรถแน่นอนครับผมคงจะไม่มีเงินสดเยอะขนาดถึงซื้อรถแบบด้วยเงินสดได้หรอกแต่ถ้าเกิดผมซื้อด้วยการผ่อนแล้วกันในทางตรงกันข้ามเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมกำลังทำลายอิสรภาพของตัวผมเองอยู่นะเพราะว่าผมกำลังเรียกว่าผูกมัดเงินของตัวเองในอีก5 ปีข้างหน้าเนี่ยไปกับรถคันนี้ละรถคันนี้กำลังขโมยอิสรภาพของผมไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากในชีวิตหลัง5 ปีหลังจากเนี้ยผมเกิดรู้สึกแบบไม่มีความสุขขึ้นมาเกิดรู้สึกไม่พอใจหัวหน้าเกิดรู้สึกแบบอยากลาออกโคตรๆเลยเกิดรู้สึกว่าแบบไม่อยากทำงานนี้ต่อแล้วอะผมลาออกไม่ได้นะถ้าหากผมไม่มีงานรองรับเพราะรถคันนี้รายจ่ายที่ผมต้องจ่ายต่อเดือนหรือว่าการผ่อนรถคันนี้เนี่ยมันค้ำคอผมไว้อยู่นั่นเองแล้วเมื่อนั้นแหละความรู้สึกไม่สุขอ่ะมันจะพุ่งเข้ามาเหมือนกับจรวดเลยอ่ะทำให้ผมรู้สึกแย่กับชีวิตแล้วก็มานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยทำไมชีวิตของเรามันถึงมาอยู่จุดนี้ได้อ่ะมันถึงแบบเนี่ยอยู่ในจุดที่เราเลือกไม่ได้อ่ะเลือกที่จะไม่ทำงานนี้ไม่ได้อ่ะเพราะเรามีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอ่ะและนี่แหละครับคือจุดที่ผมมองว่าน่าสนใจมากๆเพราะเราคือคนที่เลือกที่จะกำจัดหรือว่าจำกัดอิสรภาพตรงนี้ของตัวเราเองแต่เรากลับมามองว่าเฮ้ยแย่แล้วแบบบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของสังคมนะที่อาจจะอิมโฟเรนซ์เราหรือว่ามีอิทธิพลต่อเราทำให้เรามองว่าเราจำเป็นต้องมีรถคันนี้เพื่อที่เราจะได้ดูว่าตัวเองเนี่ยกำลังเติบโตตัวเองกำลังเติบโตในหน้าที่การงานมีความมั่นคงมากขึ้นแต่ความเป็นจริงในทางตรงกันข้ามเรากำลังทำร้ายความมั่งคั่งของตัวเราเองอยู่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมาอยู่จุดนึงครับก็คือจุดที่เรียกว่าจุดของการแก้ไขว่าถ้าเรื่องของความมั่งคั่งเนี่ยมันคือเรื่องของการมีอิสรภาพใช่ไหมแล้วการที่เราซื้อรถซื้อบ้านอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่จำกัดอิสรภาพของเราแล้วอะไรกันแน่คือสิ่งที่จะเรียกว่ามอบอิสรภาพให้กับเราได้จริงๆหนังสือเล่มนี้เขาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นเหตุมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อบ้านหรือว่าการซื้อรถเนาะ
แต่มันเกี่ยวกับการที่ว่าเราซื้อในสิ่งที่มันเกินกำลังของเราต่างหากถ้าหากเรากำลังจะซื้อบางสิ่งบางอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นคอมเครื่องใหม่ก็ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ iPhone รุ่นใหม่ iPad Apple Watch หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเรามีความคิดหนึ่งว่าเนี่ยเราจะซื้ออันเนี้ยไหวไหมแล้วมันมีความคิดว่าแบบเนี่ยเราจะซื้อ Apple Watch รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยไหวแน่ๆถ้าหากเนี่ยเห็นไหมความคิดเนี้ยเราจะซื้อไอ้สิ่งนี้ไหวแน่ๆถ้าหากเวลาที่เรามีความคิดอย่างเนี้ยหนังสือเล่มนี้บอกเลยว่าเวลาที่เรามีความคิดว่าแบบเราซื้อเนี้ยไหวแน่ๆถ้าหากเมื่อนั้นเท่ากับว่าเราไม่มีกำลังซื้อมากพอนะตัวอย่างที่เขายกขึ้นมาเนี่ยมันน่าสนใจมากเขายกขึ้นมาว่าเวลาที่เราจะซื้อหมักฝรั่งชิ้นนึงครับเราเคยมานั่งคิดไหมว่าแบบถ้าเราซื้อหมักฝรั่งนี้ได้นะถ้าหากมันไม่มีถูกป่ะมันแค่มีว่าแบบการซื้อหมักฝรั่งเนี้ยมันเป็นแบบเพียงแค่เศษ1/1000ของเงินเดือนเราหรืออาจจะมากน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำมันทำให้เราสามารถซื้อได้โดยที่ไม่คิดอะไรเลยเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วครับมันไม่มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราเลยและนี่แหละคือจุดสำคัญว่าถ้าหากเราอยากซื้ออะไรเราต้องมองว่าสิ่งเหล่านั้นมันเล็กเหมือนกับการซื้อหมักฝรั่งถ้าเราอยากได้ iPhone เครื่องใหม่เราก็ต้องมองว่า iPhone นั้นมันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของเงินที่คุณมีแล้วมาเปรียบเสมือนกับว่าคุณกำลังซื้อหมักฝรั่งชิ้นนึงเพราะถ้าหากคุณมานั่งคิดว่าแบบคุณอยากได้ iPhone เนี้ยแต่ iPhone เนี้ยมันคุณจ่ายไหวจริงๆนะแต่มันทำให้มันมีผลกระทบต่อชีวิตด้านอื่นของคุณเมื่อนั้นมันกำลังกระทบความมั่งคั่งในชีวิตของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะนี่แหละตอนผมอ่านแล้วผมก็แบบจริงว่ะซึ่งหนังสือเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของการที่สังคมเนี่ยกำลังตีกรอบว่าความมั่งคั่งคือการที่เรามีทรัพย์สินเยอะๆมีทรัพย์สินในที่นี้มันคือแบบไม่เชิงทรัพย์สินเนาะมันคือการมีสิ่งของเยอะๆอย่างเช่นแบรนด์เนมรถหรูบ้านหลังใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะโทรศัพท์เครื่องใหม่ iPad เครื่องใหม่คอมเครื่องใหม่นี่แหละสิ่งเหล่านี้มันกำลังแอบทำร้ายเราอยู่ลึกๆเพราะฉะนั้นครับทางเดียวที่เราจะสามารถดึงตัวเองออกมาได้ก็คือการที่เราจะต้องกลับมารู้ตัวเองว่าทุกวันนี้วินัยทางการเงินของเราเนี่ยมันเป็นยังไงเราใช้เกินตัวไหมเราใช้น้อยกว่าที่หามาได้หรือเปล่าการผ่อนไม่นับนะการผ่อนเราจ่ายไม่เกินก็จริงแต่แบบมันผูกมัดเราอันนี้ก็ถือว่าใช้เกินตัวเหมือนกันทางที่ดีซื้ออะไรได้ให้ซื้อสดหรือไม่ก็รูดบัตรเครดิตครับแล้วก็จ่ายภายในสิ้นเดือนทันทีเนาะแบบนี้มันถึงจะเป็นการเรียกว่าใช้จ่ายโดยที่ไม่ทำให้ตัวเองในอนาคตลำบากกับการอยากหาความสุขของเราในปัจจุบันและทีนี้ครับอีก2ส่วนที่เป็นส่วนประกอบของความมั่งคั่งที่อธิบายโดยทางคุณ MJ DiMarco เนาะนอกจากมันจะมีเรื่องของความอิสรภาพนะที่ได้มาจากการที่เราแบบเลือกจัดสรรเวลาของตัวเราเองได้จากการที่เรามีเงินโดยที่เราไม่มีข้อผูกมัดอะไรในชีวิตเนี่ยอย่างที่2ครับก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งตรงนี้ผมเห็นด้วยมากว่าความสัมพันธ์ที่ดีมีผลต่อความสุขในชีวิตเยอะมากแล้วก็อย่างที่3ครับก็คือเรื่องของสุขภาพถ้าหากสุขภาพของเราไม่ดีเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องมองหาอย่างอื่นเลยครับถ้าหากสุขภาพตอนนี้เราแบบปวดหลังเจ็บอะไรทักอย่างนี่แหละสิ่งเดียวที่เราอยากจะได้กลับคืนมาคือสุขภาพที่ดีเวลาที่เราอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเราจะไม่มีทางนึกถึงอย่างอื่นเลยนอกจากนึกว่าตัวเองจะออกไปจากโรงพยาบาลได้และใช้ชีวิตได้แบบปกตินี่คือ3ปัจจัยครับที่ทางคุณ MJ DiMarco ได้ยกขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของความมั่งคั่งอิสรภาพความสัมพันธ์และก็สุขภาพครับซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันก็สอดคล้องกับหนังสือพีระมิด3สุขเนาะที่มันฐานแรกเนี่ยเริ่มต้นด้วยเรื่องของสุขภาพความสัมพันธ์แล้วก็ความสำเร็จอิสรภาพผมมองว่ามันก็มาพร้อมกับความสำเร็จค่อนข้างสมการเดียวกันเลยแล้วก็ผมมองว่าพอเรามองแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็เห็นภาพชัดมากๆแล้วรู้เลยว่าชีวิตตอนนี้เราควรจะกลับไปแก้ไขตรงไหนและหากใครครับกำลังพบว่าตัวคุณยังรู้สึกแบบตามหลังเพื่อนอยู่ที่แบบเพื่อนที่อายุใกล้กันแล้วเขาแบบชีวิตการงานเขาเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยผมอยากให้มองว่าเราทุกคนต่างมีเรียกว่าเพสหรือว่าความเร็วของตัวเองเนาะอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเลยเพราะมันมีแต่จะมอบความทุกข์ให้กับเราต้องกลับมาดูว่าความมั่งคั่งของเราณปัจจุบันเนี่ยอยู่ในจุดไหนแล้วทุกวันนี้เรามีความสัมพันธ์กับครอบครัวดีไหมเราดูแลสุขภาพของเราดีหรือเปล่าออกกำลังกายไหมกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพไหมอย่างผมเนี่ยวันนี้ผมไปเล่นเลกเดย์มานะอัดเต็มที่เลยเหนื่อยมากนี่ วันนี้ตอนนี้5 ทุ่มแล้วก็เดี๋ยวใกล้จะนอนแล้วเพราะว่าวันนี้เรียกว่าขาผมสั่นติ๊กๆๆเลยเพราะว่าใส่เต็มที่แล้วต่อมาก็คือเรื่องของ
อิสรภาพเนาะว่าทุกวันนี้เรากำลังเดินไปสู่เส้นทางที่จะสร้างอิสรภาพให้กับตัวเราเองไหมทำงานในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ใช้น้อยกว่าที่เราหาได้บวกกับการที่เรานำเงินของเราเนี่ยไปลงทุนด้วยในเวลาเดียวกันไม่ได้เอาไปใช้ฟุ่มเฟือยไม่ได้เอาไปใช้เกินตัวผมมองว่าถ้าหากเรารู้ตัวเองว่าทั้ง3สิ่งนี้เราอยู่ในจุดไหนของชีวิตแล้วเรากำลังเดินไปในเส้นทางที่มันดีขึ้นเมื่อนั้นครับมันจะนำพาเราไปสู่จุดที่เรียกว่าความสุขที่เรากำลังมองหาอยู่นั่นเองครับก็วันนี้ครับถือว่าผมมาแชร์มุมมองเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือนะที่ผมได้อ่าน Millionaire Fast Lane แล้วนี่เป็นเพียงแค่บทแรกนะผมยังไม่ได้เข้าสู่เนื้อหาหลักเลยนี่แค่เขามาพูดถึงเรื่องของแบบทำไมเราถึงอยากเปลี่ยนเลนเป็นเลนด่วนแล้วแบบเข้าสู่ชีวิตของการที่เราสร้างความมั่นคงสร้างธุรกิจแล้วก็เนี่ยสร้างเงินได้เยอะนี่แหละนี่คือแค่เหตุผลนะแล้วผมมองว่าก็มีเรื่องมาแชร์ให้กับทุกคนได้แล้วก็ถือว่ามานั่งแชร์และแลกเปลี่ยนกันครับว่าความมั่งคั่งคืออะไรเพราะผมก็เชื่อจริงๆว่าความมั่งคั่งของแต่ละคนเนาะมันก็มีความหลากหลายแต่นี่ผมก็แค่หยิบของคุณ MJ DiMarco มาแล้วเห็นว่ามันน่าสนใจดีแล้วก็เห็นด้วยกับเขามากๆก็สำหรับวันนี้ครับผมมีเรื่องมาแชร์เท่านี้และหวังว่าเนื้อหาที่ผมแชร์เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับถ้าใครกำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังหลงทางในชีวิตเนี่ยผมแนะนำให้ดูคลิปนี้เลยครับเป็นคลิปที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้และผมเชื่อเลยว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ